จบลงไปแล้วครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะครับในการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในครั้งนี้นะครับก็นำโดยนะครับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยนำโดยท่านบรรจงโคสิทธิ์กิรนันท์นะครับซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเป็นพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมล้ำเลอค่าตักกศิลานครกราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนเทศบาลบุรพาวิทยาคารสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองมหาสารคามวันนี้พวกเรามาในบทเพลงโคโยตี้ค่ะพี่ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะจบลงไปแล้วครับจากเทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับในบทเพลงที่มีชื่อว่าโคโยตี้ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเตรียมชมรับฟังนะครับการแสดงนะครับจากเทศบาลนครราชสีมาครับกราบเรียนท่านคณะกรรมการนะครับผมพวกเราโรงเรียนเทศบาล1บุรพาวิทยากรสังกัดการศึกษาเทศบาลนครราชสีมาพร้อมที่จะแสดงแล้วครับผม
พระจันทร์เยือกเย็นและอบอุ่นพร้อมกัน พระจันทร์นวลตาและมั่นคงในยามราตรีพระจันทร์ทรงพลังและมีอำนาจในยามรัตติการจันทร์เจ้าขาสาดแสงอันอ่อนนุ่มให้กับข้ายามที่ข้ามืดมนนี้ด้วยเธอ ยังวิงวอนอ่อนหวานขอทานศรัทธาแม้เก่าไม่ได้มาตั้งตาชมกระต่ายน้อยตัวนี้ยังไม่มีที่หมายอยากรู้จักฝากใจเหมือนกระต่ายไม้จันทร์ แฟนถิ่นไทยเหนือใต้สายอีสานอนุรักษ์ศิลป์โบราณสืบลูกหลานไทยแลนด์ฝากนักร้องรุ่นหลังไว้ในฝั่งใจแฟนตัวตายตัวแทนอย่ามองตายแสนตามซ้ำ ดังแล้วไม่เริงราเออเออเด้งเด้งดังแล้วไม่เริงราลืมชะตาต้อยต่ำผู้ชูอุปถัมภ์ไม่มองข้ามยามคนโลกเงาเศร้าโศกกล่อมโลกให้ตกหล่นคุณค่าประชาชนจดจำจนสิ้นใจแฟนทุกท่านเหมือนฉันทาจากฟ้าข้าฟันโถได้กระต่ายนั้นรอดวงการหวานใจส่องแสงเจิดจ้าชายตามองกระต่ายอ่อนแฟนแสนอ่อนใจเหมือนกระต่ายอ่อนจันทร์ โอ้โหสุดยอดนะครับจากเทศบาลนครราชสีมาครับในบทเพลงที่มีชื่อว่ากระต่ายอ้อมจันทร์ในบทเพลงที่มีชื่อว่าสยามเมืองยิ้มครับ ภูมิใจในบ้านเกิด ถิ่นกำเนิดร่วมสื่อสาร
ยึดมั่นแต่โบราณ สามัคคีมีน้ำใจ รักชาติศาสตร์กษัตริย์ สยามรัฐที่อาศัย งดงามความเป็นไทย ด้วยรอยยิ้ม อิ่มเอิบบุญ จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย มีเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นเปร่งทั่วโลกเราทานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงหาข้ามเขตข้ามของที่น้ำคุณ มาพึ่งได้บุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการเรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยเราดาคนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกายแค่เพียงเข้าสุขสันต์ใครลืมของท่านนั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนาถ้าต้องเจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญถ้าท่านเคารพสิทธิของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคนสยามใจคุณยังยิ้มเสมอ เรื่องชื่อลือรามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยเราดาคนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกายแค่เพียงเข้าสุขสันต์ใครลืมของท่านนั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนาถ้าต้องเจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญถ้า